ายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยธรรมานุภาวะปาริโตจารังชินะปัญจเรสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลกับรายการส่องธรรมเช่นเคยค่ะรายการส่องธรรมรายการที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นรายการที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางสำหรับวัดต่างๆค่ะและเราได้ทำหน้าที่ในการเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระเดชพระคุณเจ้าพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายๆรูปด้วยวันนี้เรื่องราวของรายการทั้งหมดตามที่ดิฉันได้เรียนเราจะพาท่านผู้ชมนั้นเริ่มต้นกันเลยค่ะวันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานพิธีเททองหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขนาดหน้าตัก99นิ้วณมณฑลพิธีวัดโคกมะตูมตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนำโดยพระครูวิทิตอัฏฐการหรือหลวงพ่อชมเจ้าอาวาสวัดโคกมะตูมให้การต้อนรับคณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากพระวิสิทธิคณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเจ้าอาวาสวัดมงคลชัยพัฒนาเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สันทัศน์สิริอนันต์ไพบูลย์เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยคณะบริษัทห้างร้านตลอดจนคณะผู้นำบุญอีกจำนวนมากมาเป็นเจ้าภาพร่วมภายในงานมีสาธุชนผู้ใจบุญนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานมาออกร้านรองรับผู้มาร่วมงานอย่างมากมายและที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งคือในงานนี้มีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่หลั่งไหลสายทานศรัทธามาร่วมงานกันอย่างล้นหลามกิจกรรมเริ่มจากการเปิดกองบุญให้สาธุชนผู้มาร่วมงานได้ร่วมบูชาแผ่นทองพิธีอัญเชิญใบเทศขึ้นสู่หลังคาวิหารพิธีบูชาฤกษ์บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจากนั้นเป็นพิธีพุทธาภิเษกโดยพระสงฆ์เถราจารย์ผู้ทรงวิทยาคมจำนวน9รูปนำโดยสมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทร์นั่งโปรกอธิษฐานจิตพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วเป็นการแสดงจากชมรมวัฒนธรรมวิทิตอัฏฐการอันงดงามและก็มาถึงพิธีที่สำคัญคือพิธีเททองหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขนาดหน้าตัก99นิ้วโดยประธานในพิธีทำพิธีหย่อนแผ่นทองพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นอันเสร็จพิธีนับเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่น่าประทับใจและเปลี่ยนไปด้วยความสุขแก่ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่งทางรายการขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะขอเจริญพรท่านผู้ชมรายการส่องธรรมและญาติพี่น้องท่านสาธุชนทุกท่านซึ่งวัดโคกมะตูมวันนี้ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญขึ้นนะวันนี้เป็นวันที่2ตั้งแต่ช่วงเช้าก็ได้ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ในช่วงกลางวันก็ได้ถวายภัตตาหารเพลในช่วงเที่ยง19 นาทีก็ได้อัญเชิญใบเทศยอดใบเทศขึ้นสู่หลังคาวิหารหลวงพ่อเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ในช่วง13 นาฬิกาก็มีพิธีบวงสรวงและพุทธาภิเษกต่อด้วยเทประทองหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ฉะนั้นอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมที่มาร่วมงานและที่ไม่ได้มาร่วมงานบางท่านก็ได้ฝากปัจจัยร่วมบุญส่งแผ่นทองร่วมบุญมาเพื่อร่วมพิธีหล่อแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมที่มาร่วมในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ที่ไม่ได้มาร่วมที่ได้อนุโมทนาอยู่ทางบ้านนั้นหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขนาด99 นิ้วทางวัดโคกมะตูมได้จัดสร้างขึ้น
เพื่อประดิษฐานยังวิหารที่กำลังก่อสร้างอยู่นะวันนี้ก็เรียบร้อยดีงามทุกประการนะหากแม้นว่าญาติโยมมาในพิธีอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายนะอาตมาทางวัดก็ขออภัยญาติโยมนะหากญาติโยมโอกาสข้างหน้าจะมาร่วมบูชากราบไหว้หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์หรือจะมาร่วมสร้างวิหารหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ก็เจริญพรนะที่วัดโคกมะตูมแล้วก็เป็นงานบุญที่ทางวัดได้จัดขึ้นและงานประจำปีซึ่งวันนี้ในช่วงตอนเย็นก็มีการแสดงพระธรรมเทศนา2 ธรรมาสน์ซึ่งเมื่อคืนที่ 4ที่แล้วก็แสดงธรรม3 ธรรมาสน์นะคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะที่คณะญาติโยมจะได้มาร่วมบุญกับทางวัดเพราะฉะนั้นในโอกาสข้างหน้าผ่านมาผ่านไปญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่จะผ่านมาทางสระบุรีจะไปกราบไหว้หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ที่มูลนิธิแล้วก็จะมาไหว้หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่จำลององค์ใหญ่99นิ้วก็เจริญพรที่วัดโคกมะตูมและในลำดับถัดไปทางวัดก็จะได้ดำเนินการสร้างวิหารนะซึ่งขณะนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จนะญาติโยมมีกำลังมีศรัทธาจะมาร่วมสร้างวิหารกับทางวัดก็ขอเจริญพรแล้วก็ทางอาตมาก็จึงได้จัดหาทุนเพื่อซื้อที่ดินให้แก่โรงพยาบาลหนองแคจำนวน10 ไร่นะญาติโยมมีจิตเป็นกุศลที่จะร่วมสร้างบุญบารมีที่จะร่วมซื้อที่ดินมอบให้กับโรงพยาบาลหนองแคจังหวัดสระบุรีก็ติดต่อที่วัดหรือจะทางโรงพยาบาลนะ 4,000 ตารางวาอันนี้ก็เป็นการสะสมบุญนะวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ก็จะมีงานจัดทอดผ้าป่าเพื่อระดมทุนซื้อที่โรงพยาบาลเราท่านทั้งหลายได้ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินมอบให้กับโรงพยาบาลหรือร่วมทำบุญเททองรอพระประธานหรือสร้างวิหารนั้นก็ถือว่าเราได้สะสมซึ่งบุญคุณความดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราดังที่พุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่าสุขโขปุญญสาอุจโยการสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำได้ร่วมกันรักษาคือว่าบุญนำเข้าบุญนำออกบุญนำเข้าก็คือนำศีลและธรรมมาประพฤติปฏิบัติบุญนำออกก็คือสละเสียสละวัตถุจตุปัจจัยสิ่งของอาจจะเป็นการทำบุญกับพระเจ้าพระสงฆ์หรือว่าเป็นการที่จะให้ทานให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ลำบากยากจนนี่ก็เป็นการสะสมบุญเป็นการบุญนำออกแล้วได้บุญบุญนำเข้าแล้วได้บุญก็คือนำศีลทานภาวนาเข้ามาประพฤติปฏิบัติอันนี้ก็จะได้รับบุญกุศลดังที่ได้กล่าวในเบื้องต้นว่าสุขโขปุญญสะอุจโยการสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้ในท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านที่อนุโมทนาบุญกับทางวัดโคกมะตูมและได้มาร่วมบุญเททองกับทางวัดโคกมะตูมแล้วก็ได้ส่งแผ่นทองมาขอให้ท่านมีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านเถิด
พระครูวิทิตอัฐการหรือหลวงพ่อชมเจ้าอาวาสวัดโคกมะตูมพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนในอำเภอหนองแคร่วมใจกันขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญซื้อที่ดินจำนวน 4,000 ตารางวามอบให้โรงพยาบาลหนองแคเพื่อขยายพื้นที่สำหรับสร้างอาคารผู้ป่วยและที่จอดรถไว้รองรับผู้มารับบริการให้เพียงพอต่อความต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูวิทิตอัฐการ081-991-7827ผู้อำนวยการโรงพยาบาล081-830-1871และในแพทย์มานะ081-994-6468เมื่อเราตั้งมั่นแล้วนะคะว่าเราจะได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางแบบนี้สำหรับพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ชมทุกๆคนแล้วนั้นค่ะหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีสิ่งใดที่ต้องการจะแนะนำหรือว่าติชมรายการตลอดจนวัดใดก็ตามค่ะที่ต้องการจะใช้เรานั้นในการทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ท่านติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่เราขึ้นไว้ค่ะหรือว่าจะพูดคุยกันทางช่องทางของโซเชียลมีเดียทั้งหมดก็ได้ค่ะรัฐมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ